ว่าจะถึงพาหารแกมค่ะกว่าจะถึงพาหารแกมที่ว่านี้มีรายละเอียดปลีกย่อยระหว่างทางค่ะมีมิติที่มีความแตกต่างหลากหลายในการใช้ชีวิตของผู้คนและอาคารบ้านเรือนสถานที่ต่างๆที่เราผ่านไปมาค่ะรวมถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆริมถนนดอกไม้บ้านเรือนผู้คนเขาเป็นกันอย่างไรอยากให้ดูในคลิปนี้ค่ะตามเรามานะคะนี่เรากำลังจะออกไปนอกเมืองพาแกมพร้อมกับพี่คนขับพี่หรือน้องไม่แน่ใจเช้านี่ค่ะทุกๆพื้นที่ในแคชเมียร์นะคะถ้าเราไปเราจะสังเกตเห็นทหารจะมีอยู่เกือบทุกพื้นที่เลยนกบนเสาไฟนกบนสายไฟเหมือนแถวสีลมบ้านเราเลยค่ะBig camp Big camp. It's cantonment area. ข้างทางนี้ก็จะเป็นค่ายทหารนะคะแต่ไม่กล้าแพนกล้องไปเยอะเผื่อจับพัดจับผูพูดง่ายๆ2ข้างทางนะคะตรงนี้จะเป็นค่ายใหญ่ค่ายทหารนี่เลยยาวไปแคชเมียร์ก็จะเหมือนอินเดียที่เมืองต่างๆค่ะเขาจะคงต้นไม้ต่อให้ทำถนนยังไงเขาก็จะรักษาต้นไม้เอาไว้เสมอเลยค่ะจะเห็นต้นไม้ใหญ่ๆเยอะๆเลยค่ะอยากคิดนะคะว่านอกเมืองรถจะไม่ติด Slowly stop it. Only army convoys very slowly. This stop and coming. Yeah, understand. พี่เขาบอกว่าข้างหน้าจะเป็นที่ตรวจหมายถึงว่าด่านตรวจของทหารนะคะ ทีนี้รถแต่ละคันก็เลยต้องเนี่ยค่ะค่อยๆคลานตามกันไปจนกว่าเราจะผ่านด่านค่ะเนี่ยค่ะอันนี้สีข้างเนาะที่จะเป็นด่านนะคะจะเป็นทุ่งนาป่าเขาค่ะทุ่งข้าวเขียวขจีเลยนะคะหลุดออกมาจากด่านแล้วค่ะทุกคนทีนี้ก็รีบนะคะ2ข้างทางก็ยังเป็นทุ่งนาข้าวเขียว
ดูควันสิคะ ไม่ใช่หมอกนะ ควันจากรถบรรทุกข้างหน้าเราเนี่ยฮะจะเป็นประมาณนี้ไม่น่าเชื่อใช่ไหมเราจะมาเจอถนนซุปเปอร์ไฮเวย์แต่เขาจะไม่เก็บตรงตามช่องนะจะมีคนมายืนเก็บไม่เหมือนที่หัวเมืองใจกลางเหมือนเช่นอเมดาบักหรือว่าเมืองอื่นๆที่อยู่ก็จะจ่ายตรงช่องเหมือนบ้านเราเลยค่ะแต่อันนี้เป็นการจ่ายกับอีกคนหนึ่งซึ่งยืนอยู่ข้างนอกก็เต็มไปด้วยทหารค่ะ ดูรู้สึกอบอุ่นมั่นใจปลอดภัยจริงสวนแอปเปิ้ลข้างทางค่ะทุกต้นบ้านหลังใหญ่ค่ะอันเนื่องมาจากส่วนใหญ่จะอยู่เป็นครอบครัวใหญ่นะคะแต่งงานแล้วก็ไม่แยกบ้านนะนี่เป็นกลางทางที่จะไปพาฮาแกมคนขับรถถามเราว่าต้องการจะจอดทานอาหารไหมเราบอกว่าเราไม่ทานแต่ว่าเราต้องการที่จะเข้าห้องน้ำบางแกเลยจอดให้เราแต่แกไม่เข้านะมีแต่เรานี่ละมั้งอันนี้นั่นห้องน้ำมีคนชู2 นิ้วให้
มันมีห้องน้ำหลายแบบด้วย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะน้ำครับตรงนั้นต่างหากออกมาจากห้องน้ำแล้วเจอเนี่ยค่ะ ดอกไม้ สวยนะคะ ข้างในนั้นก็จะเป็นสวนแอปเปิ้ลเหมือนกัน ลูกกำลังเนี่ยค่ะเกือบจะเท่ากำปั้นแล้วล่ะโอ้ยมันเป็นดอกไม้ข้างทางที่สวยนะ เนี่ยค่ะขึ้นอยู่ตามธรรมชาติอันนี้ไม่ใช่ดอกไม้ปลูกดูสิคะเราอยากให้ดูนะคะตรงข้ามถนนบ้านหลังใหญ่มากๆเลยบ้านนางข้างทางก็จะมีเนี่ยค่ะมีเจ้าของร้านเข้ามาขาย thank you but not now thank you for you told me no my driver is a bit bye ข้างทางก็จะมีร้านขายน้ำแอปเปิ้ลเพราะว่าในสวนนี้น่าจะเป็นของอีตาคนนี้แหละค่ะเนี่ยแกมาขายน้ำแอปเปิ้ลThis side? Hajj Maqam. Oh, very nice place. Then the shoot is Bajrangi Baijan. The song is called the Jodi Meri Ama.
แล้วรถจอดแล้วเราก็เดินมามันจะเป็นช่องนั้นเป็นช่องที่นะคะตรวจเช็คว่าเรามีอะไรผิดแปลกไหมอะไรเงี้ยเข้มข้นมากนะคะเขาจะมีการตรวจข้างล่างรถยนต์ด้วย อันนี้คือรถที่เรามา